ดอกอยู่บ้านอยู่สอบ บ้านไร่ใช่ทุ่งเขาพี่น้อง อะไรใช่ทุ่งนี่มายำปลาเอ็นหรือว่าเอ็นสาวเอ็นสีผ้าเพื่อนตลกชุดสวยในวงการมาล่ำ ชุดสวยหรือชุดสวย ตลกชุดสวย เอาไปเย็บขาห้องหัวรถไถเมื่อแล้วสุดกัน ของงามอีหลีล่ะสมชาสมลือล่ะพี่น้องมือมาย่างตลาดกาฬสินธุ์ บ้าน บ้านยังกับบ้านแสน บ้านเสียนสำลา บ้าน ญ แสนสำราญ เสือกอันนี้ทุ่ง ทง นี่อยู่ตรงตะกี้อยู่บ้านนั้นเสือกก็อยู่ในบ้าน อยู่ในบ้าน ในยามอยู่ตรงตะกี้เป็นเทียงหน้าเด้ โอ้ บ่แม่นตะกี้เด้บางเด้ใดค่ะ อี เอาคือจังเจริญเมื่อเมื่อเดือนเขาว่าทงกันเลย บางเลี้ยนอยู่หน้าตะสินยังเป็นเทียงหน้าอยู่ว่าตะกี้อยู่ในบ้านคือเป็นเฮียนใหญ่เฮียนเข่านะบัดที่นี่ปูปันมูนปันหยัง เงี้ยปูเงี้ยปูเงี้ยยา ถ้าเป็นเฮียนสมีล่ะพี่น้องถ้าได้เจริญหูเจริญตาปานใด ออกเงี้ยออกสั้นนี่แหละบ้านเพิ่นคักๆพี่น้องผู้ใดไกลไปไกลมากกับมาตั้งใจว่าสิมากระดูในได้เพิ่นส่วนว่าโอ้ยไปแวะเงี้ยมาข่อยแนวซั่นเลยมาแวะสิดิธุรกิจเพิ่นก็หลายอย่างหลายแนวก่อนสิเข้าวงการ แต่ถ้าพอถ้าแม่ประเทศไว้ล่ะพี่น้องเฮามันใจรักหมอลำซื่อๆกันอยู่บ้านก็มีพ่อแนวมีแนวพ่อเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันนั่งขีดนั่งเคยนั่นน่ะ อ๋อ ไม่ชินหรอกพุ่น เออ เบื้องหลังเพิ่นเสน่ห์อีสานเพิ่นผลงาน นี่ก็ได้เล็กได้ค้างได้เวทีมานำครูบาอาจารย์ 10 ปี น้อง ก็ กาฬสินธุ์ 10 ปีก็บ่สาบสูญนี่พี่น้องนี่คือได้เฮ็ดนำได้ก็ได้ว่าจะมีทุนมีฮ้อน บ่ได้เจ๊งหรือบ่ได้ล่มละลายหรือบ่ได้หยังเพียงแต่ท่านเฮ็ดขึ้น เฮาบ่ทันได้เฮ็ด แฟนอันซุ่มอันคอมเมนต์นั่นแหมเฮาเสียหายซะเนาะ เว้าคื มั อน เจ๊งไปแล้วมันนู่นมันนี่ อืม โอ้ยเพิ่นมันปากอะเนาะ เออ แล้วสิวางไหนแนวเพิ่นสร้างเฮาได้ไหม หลายคนหลายปากหลายเว้า ถ้าเราเป็นระดับแบบว่าเตือนว่าเป็นในวงการนะเนาะถ้าเจ้ากับเมาให้เฮาตัวตีตัวแดนก็บ่ได้ว่าหยังแต่ว่ามันก็สีสันในวงการ อืม แต่ที่จริงแล้วเฮาคนที่พูดให้เราไม่มีโปรไฟล์ด้วยซ้ำเนาะจังสิไปใส่ใจเฮ็ดหยัง เขาเอิ้นว่าอาวะพร้าว เอามา อวตาร พี่ นั่นน่ะพี่น้อง ว่ามันอาวะ บ่ได้เจ๊งบ่ได้หยังดอกถ้าได้ลงทุนหยังก็มันซ้ำ ไม่ดีพี่น้องไม่อยู่ เฮ็ดแซมเปิลขึ้นมาประเทศในโควิดซ้ำ เออบ่แน่ดิต่อไปเพิ่นสิฟื้นเพิ่นฟอร์มวงใหม่ ยังทุกสิ่งอย่างพี่น้องป้าย มรดกเป็นมรดก มรดกเพิ่นให้มากผู้บาด สร้างบ้านซองกับพวงพวงเทวบ่อกลุ่มเทวพอกหัวพอกกล้วยกล้วยก็ว่ามันเศรษฐีหน่อยคนนึงนี่ โอ้ยบ่ได้ปานนั้น เอาไปขี้ดินก็ซ้ำเศรษฐีดีดี กับปู่ย่าตายาย นั่นละมุ่นมั่งเงินทองเขาหาเอาตั้งหน้าแต่ว่าขี้ดินนี่เพิ่นบ่ได้สิหาได้มาง่ายดิ แม่นอยู่ก็หลายไรอยู่พี่น้องตายจักสิเฮ็ดจังได๋ ผู้บ่มีหอนปุ๊บมองสิอยู่ก็มีแม่ อัน คน ที่ เฮา ข้านนั่นนะ บ่ อันไปล่ำนั่นมักหลายกันโง่มากน่ะบ่อึดแต่แนวเฮ็ด เออ นี่อันไปเพศขอกหัวซอยพอเอาไปเลี้ยงเคียนคันมันคำก็เอาไปขอกเคียนจังซี่นะความคิดเพิ่น เพิ่นเอาย่างมาหนีป่ะหมายถึงว่าเวลาเพิ่นเอามาบ้านพี่ป่ะ เอามานี่ขอบอยู่เฮียนก็มี ขอบอยู่เฮียน ขอบอยู่เฮียนก็มีแต่ว่ามื้อใดเอาไปลงไปลามเคียนคันคำก็เอาไปไว้ขอบเคียน มีไผเฝ้าบ่ หรือว่าสถานะคนมันก็อาจสิไปว่าหลายขึ้นเรื่องของเจ้าของพองสิ หลาย ของเฮาก็มีหลายแล้วของเฮามี4ตัวเดี๋ยวนี้ของพอก็4 ส่วนเป็นแปดแล้ว จ้ะ ยาเด้อ บ่ บ่ ต้องหยังมัน ยาหลาย มี บ่ หยาบ่อึดเดี๋ยวสิพาขี่รถเบิ่ง อืม หยาเคลื่อนนี่บ่อึดหยาสากุ้งก็บ่อึด นี่สิบ่ได้ซื้อมาฝากพี่เอ็นบ่ไว้ เอิ้นว่าบ่แม่นหม่องกันดาน อืม กันล่างน้องจังสิบ่อึดแต่แนวกินทั้งปลาทั้งกุ้งทั้งซิ่ว อืม กินได้เป็นเดือน เจริญหูเจริญตาพี่น้องบ้านเพิ่นอุดม ถ้ามันบ่อึดแต่แนวเฮ็ดนี่เนาะอยู่นี่เนาะ ไปล่ำเราก็ได้เวียกแต่ว่าอยู่บ้านเราสิได้เวียกหลายกว่าเนาะ ได้เบียกหลายแต่เงินบ่ปรุง เออ เพราะว่ามันเป็นเงินระยะยาว สม อยู่ ถะ บ้านเฮา สมถะอยู่มีหยังไปกินอันนั้น แต่ว่าอันย่ามวิกฤตมากกับว่าตายย้อนพ่อนี่นะ อีก ย้อนพ่อย้อนแม่ย้อน ทนตัว กุ้งย้อนซิ่วนี่ล่ะ เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ จ้า ยังรอบ้านเฮานี่หากินได้เบิดนี่บักฮุ่งบักอีหยัง จ้า นั่นบ่ ทางหน้าอาญาก็บ่ค่อยได้ซื้อดอกซื้อแม่ตะฟงซื้อรถอะ เขาวงการตะโดนไปก่อนวงการบันเทิงเฮา ห่วย เข้าพร้อมเลี้ยนพุ่นแล้ว ป้า เออ เรียนนี่คือเรียน ตอนนั้นนั่นอันไปเรียนนั่น เรียนมัธยมคือเรียนม เรียนประถม โอ้ อันไปเรียนอันรอบกองไฟ เขาใครลูกเสียติ เขาค่ายลูกเสือ นี่ อันหัวหน้ามารีวันดาวลุงเพิ่นเลยไปเบิ่ง ใคร พอมารีวันดาวลุง ครับ อันต้นฉบับล่ำกาเต็นก่อนล่ำบัวบานเคือง เออ อยู่บ้านดงเท่ง เออ ต้นตะรับหูด3 เป่า
โอ้ เป็นคู่ของพ่อวีรพงษ์อีกคือทำนองวีรพงษ์บอกง่าย ครับ ๆทำนองวีรพงษ์คือทำนองบัวบานเคือง อืม บ่เป็นทำนองกระสินธุ์ โอ้ยหูบ่ ไม่มาพ่อปิดเอาไปเป็นตลกได้เทอีนางอันนี้แม่คือเฮ็ดดีแท้ว่าซั่นดอก ขอบคุณว่า อันพอดีอยู่บ้านกับพ่อน้อยพ่อน้อยนี่เป็นลูกพี่เพิ่นบ้านเดียวกัน ครับ พ่อน้อยไปเบ้าน้ำเนี่ยเป็นหยังซ่อนถ่ายพอไปล่ อันนี้จักปีกันเนี่ยตอน ำป 12 ปี .6 ไปเฮ็ดหยังคือเข้าตาเพิ่น ไปเรียนดันรอบกองไฟ ค่ายลูกเสียง พอดีรอบกองไฟมัน จัดการ อยู่ร แส อบบ้าน ด หลว ง งเพ่งนั่นนะ จัดการแสดงก่อนนอนนะ รอบกองไฟ ก็นั่นล่ะไปถามว่าเราเฮ็ดหยังหั่นนะ โรงเรียนแต่ละ กะเรียนละครนี่แหละแต่ว่าเป็นละคร ว่าเป็นตล แก้ว ก ตลก อืม ห้าพันเรียนเป็นตัวตลกนะ คนหัว คนหัวมาสันบ้านเด็กบ้านหยังกับหัว คล้ายกัน คือว่าล่ะเด็กน้อยเฮ็ดหยังมันก็คือ เป็นทำเนาะ เด็กน้อยเฮ็ดหยังมันก็ป้าดมาเฮ็ดดีแท้จังซี่นะ เฮ็ดเป็น อายุซ้ำนี้มันสิเฮ็ดได้ค่ะจังซี่ประมาณนี้นะแต่เฒ่ามาเขาก็บ่มีผู้ใดยอม เขาย่องอยู่คือเขา คือมันเป็นสายอาชีพแล้วเนาะถ้าไม่เก่งจริงมันก็ 12 ประมาณนั้นล่ะ ปีแล้วก็เริ่มมาตลอดอายุ12 ปีได้พี่น้องย่าเอ็นเริ่มมีการแสดงบทบาทเริ่มมักมวนมักหิน วันนี้พ่อน้อย เสียงล่ พ่อน้อยมาเอิ้นเอา พ่อน้อยบ้านเดียวกันนี่ มาเอิ้นเอา นั่งไปล่ำซอยพอเนี่ยว่าซั่น เออ อุ้ยพอเจ้าจะเอิ้นไว้นะพอไปสิอ้ามันสนอกเอิ้นน้ำคิดว่าสนอก เออ น้อยมันแต่ใจพอไปล่ำ เออ ทั้งถุงปุ๋ยถุง ล่ำเป็ ทะ น เล ตัวหยัง เป็นตลกนี่ล่ะ อ๋อ รับปลาสากกับมี่ตะกี้ก็หูจักเข้ามาแต่งสวยนี่แต่งผีอย่างเดียวคนสีหัวอันใด ำ ไปนั่งค้ำข้างสิคนกับหัวสมัยตะกี้ถ้ามันกระสีเนาะเนี่ยบ่มีหูจักเข้ามาแต่งงามปากกว้างเท่าใดกับกว้างคิ้วโก้งคิ้วหยังส่วนสีแจ้งจนก็เป็นตะเบิงจนเป็นตะขี้เดียด ว่าของหวาน ว่ามันของหวานวันกะทิหวดเขากำเพิ่นให้เงินมากมือละ300สงกรานต์ โอ้ เนาะ หลายเด้อนั่น สา น่ะ มสงกรารในเงิน1,500ขนาดมือละ300ด้วยกำเงินมือสุดท้ายแล้วรับเผลอปล่อยมือเงินเฮียหลักมันปิวไปหนารถบาสแม่ข้องที่เป็นแฟนพ่อหน่อยนี่เก็บได้ว้ายเงินไผนี่เพราะท่านได้บอกได้ว่าเงินไผลูกเปิดเติมไปเด้งแม่มันหมดเสียเก็บได้เงินลูกใครแม่เก็บได้เงินลูกเจ้าของ พูดเนาะ กันถือผู้อื่นก็เป็นเขาเอาเดี๋ยว พี่ยังบ่เอาใส่ในกระเป๋าในถุงไว้ จักเพื่อนยางทั้งรถบัสแจกเลยเดิพอมันมือสุดท้าย อ๋อยังให้มันบาดเจ็บเจ้าของกับเมื่ บ้า อน ย ดิสิเมียบ้านไผเมียบ้านมันดิ บัดนี้บัดไปเข้ามหาลัยเพิ่นบ่จังเริ่มพลิกเป็นแต่งงามเลย พ่อเขามหาลัยจะมีซื้อตะกี้นี่ซื้อว่าอีลูซี่ ซื้อว่าอีลูซี่นี่สินะ อืม อีหอยอย่างสิเลย ซื้อตอน12 ปี ซื้อแบบว่าท่านไหนมีซื้อเป็นตลกตัวน้อย เป็นตลกตัวน้อยแล้วอยากซื้ออย่าง แต่ นั้น ตั้งมีศิลปะอยู่นะว่าแมนว่าตลกกระเทยดัดเสียงห้องแหวกซื้อว่าแมนลำก็ลำได้ยังก็ เป็นตลกหน่อยที่แบบว่าซึมซับศิลปะวัฒนธรรมเข้าไปเรียนนาฏศิลป์แห้งไปใหญ่ ยังแตกสาร นาฏศิลป์กาฬสินธุ์เนาะนี่ แม บ่ นเพราะเป็นว่าย่องเจ้าของได้หมายถึงว่า สถาบันมันก็การันตีนะไหมว่าทั้งลำได้ทั้งฟ้อนได้ทั้งร้องได้ มันก็เลยเป็นตัวของเขา ครับ เป็นในเรื่องไก่ซื้อใหม่เล่ามากหลายมากรัตนาศิลป์ในเรื่องก็ผ้าเป็นเขาไข่น้ำหม้อขอน้ำหยังสินะอันเพื่อกันให้เรื่องล่ำจะป่าซีตนมากกำลังแต่งอ่อนมากให้นาฏศิลป์กาฬสินธุ์เนี่ยพัดมักไม่ใช่เอ็นไม่ใช่เรื่องไม่ใช่สามบ่มักดิมักไม่ใช่เอ็น เอ็นนี่ เอ็นแมนก็เลยได้ซื้อว่าเอ็นสีคือศักดิ์ศรีของศิลปินที่แบบว่า ไม่ใช่แบบว่า ศิลปินหมอลำถุงปุ๋ยที่แบบว่าหมอลำชาวบ้าน ขอแค่แก่หัว มีศักดิ์มีสีมีการศึกษาสินะคือหมอลำใส่ถุงสูตรหมอลำหูดซีบถุงสูตรหมอลำไปรถบัสแอร์ อันนี้ สินะ แต่เขาปีแรกเล่นบ่ได้ล่ำนี่ล่ำแต่ปาซีต้นนี่ เพราะถ้าเขาปีแรกเพิ่นก็เห็นแววเลยมันจะเป็นการรับน้องนะไหมคือแบบว่า แสดงนั่นแสดงนี่สินะโอ้ยนี่ รับน้อง เป็นตลกหมอลำเก่าได้หนีสินะคุณเสมึงเป็นตลกนาฏศิลป์มาสันดอกคือเพื่อนเขาก็ยังงูปลาอยู่ในการแสดงทายทอดทาล่ำทายอย่างเขาเล่นได้ออกงานทีหลังเพื่อนอ่ะ ผู้เฮา แต่เราน่ะมีศิลปะทางตลก คือออกเลย เป็น เข้าไปออกเลย เป็นต่อเขา ห้างเดียจุดประมูแบบว่า
แกล้งก็มีเด้ ผม แต่เรา ขอ คิดไป บอก เอง เลย มั้งว่ากันแกล้งเพราะว่ามึงได้ไปงานคนเดียวใช่ไหมทั้งห้องสินะเอางี้กูจะไม่บอกงานมึงสิแม่ แต่ก็บ่มีดอกคิดไปเองบอกกันมี หมายถึงว่าเล่นตลกนี่เฮาได้ออกเลย แม่น แต่ว่าคันซุ่มฟ้อนซุ่มหยังต้องฮัดก่อนจังซี่ แม บ่ น อ๋อ เขาต้องหัดก่อนเขาต้องซึมซับก่อน ไล่นั่นไล่ ถ้าลำยังไม่สวยเขาก็ไม่เอาออก ตาล่ำทาหยัง นางลำน่ะมันจัด3เซต4เซตได้ แต่ตลกน่ะ เสื้อประวานเด็กขี่รถตู้วิไลนั่แสดง นักแสดงเนาะ เมื่อนี้แสดงสมมติร้อยกระทงเนาะ ครับ ร้อยกระทงสารสะคันอีก4 ทุ่มกับร้อยกระทงในเมือง ต้องขี่รถวิไลเขามาแสดงในเมือง อืม ตลกนี่ต้องแลนเอาเพราะมันมีซัมนี่ อืม แต่คนลำมันแบ่งหลายเซตได้ไง ได้ อืม เปิดหม้อเนาะ ตะกี้ว่าได้นั่งสกุลผ้าเพื่อนดิ อืม เอ็นสีมณีเด้ง อืม อืม มาแสดงมานี่เด่น มันนี่เด้งนี่ก็ไม่ใช่เรื่องนั่นล่ะกะสีข้ามคล้องจองของนั่งเทยเถ่าคนใดเหลวมันนี่หมายถึงว่ามันนี่ที่ล้ำค่ามีคุณค่า เด้งก็หมายถึงว่า การแสดงโลดแล่นวัดทดถอยสินะ ยังเติมพลังได้ตลอดเพราะยังเป็นเด็กหน่อยสิแม่ ครับ ยังเด้งยังเดาสิแม่ อืม เอ็นสีมันนี่เด้งก็คือ ศิลปินที่มีศักดิ์ศรีเล่าให้ความหมายมาเลยเดิ อืม แล้วก็โหลดแล่นผ้าพี่ผ้าหนองมวลมันนี่เด้งเป็นเพศเป็นง่ามของนาฏศิลป์เราง่ายๆซะในยุคนั้นกับบ้านวาย่องเอาดี แต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง อืม ๆเข้าคล้องมาทุกยุคบ้านมาทุกยุคดึกดำบรรพ์เด้ยุคจากเรามาหาเราสิแม่ อันจำได้ว่าพี่เอ็นน่ะแต่งตัวคือเมนกแล้วไปขึ้นเวทีนำตอนนั้นบ่ฮู้ว่าอยู่ไสอยู่กาฬสินธุ์บ่หรืออยู่ไสกาชาดกาฬสินธุ์บ่ บ่อยวนอันวัดดงสะพัง จังว่าได้ พอดีเราก็ชอบเสียงอีสาน อุดรนี่บ่ แม่นชอบเสียงอีสาน โอ้วัดดงสะพัง แล้ว ท่อง พี่เอน่ะเป็นรุ่นพี่ อ๋อเอ รุ่น อ พี่ของ พี่ ว เอง น้ กา อ ร ย นาฏศิลป์เพิ่นจบนาฏศิลป์ร้อยเอ็ด อืม นาฏศิลป์ร้อยเอ็ดกับนาฏศิลป์กาฬสินธุ์น่ะสิไปมาหาสู่กันสิแบบว่า อืม รู้จักกันหมดว่าใครเล่นเป็นยังไงอะไรยังไง คือไอ้บูจักรพันธ์เขาก็รู้จักเบี้ยงนรมนเขาก็รู้จัก อืม ก็เหมือนกับพี่เอรู้จักเรา พี่เอน้อยเขาไปเป็นจ้างไปตอนนั้นจ้างแต่งหน้าไป ช่างแต่งหน้าแม่นกนี่แหละ อ๋อจ้ะแล้วเพราะว่า ปี พี่เอ แรก แล้ว เล ต่อย ก็ ปี ว่า นี้ ได้นะสิเป็นปีแรกนะ คือตอนนั้นไอ้ฝ่ายกับลุงพอย่งกับป่วยนี่สินะ พอถึงจะอัดแผ่นเลยเนี่ยไล่ห่างสิอัดแผ่นเลยเนี่ยยังไม่มีอะไรจะเล่นเลยเขาสิเล่นหยังวะเอาสิซะเล่นก๊อปปี้ปล่อยไฟล์ก็ได้มากก๊อปปี้เจ้าของนี่สินะซึ่งท่านเพิ่นลงไปแล้วนี่สินะว่าที่นี่แล้วก๊อปปี้แม่นกล่ะ มีบอมีผู้ใดเฮ็ดคือแม่บอนี่สินะว่าเห็นอีนึงเท่าแล้วอีเอ็นว่าสั่น อืม นาฏศิลป์กาฬสินธุ์ เออ ก็เลยไปได้คอปปี้แม่นกที่จริงเข้ากับว่าอะไรว่าอย่าคือเพลินอหย่างดอก แต่ว่า มันเหมือนกับนำแนวอ่ะจะให้เหมือนเลยก็ไม่ใช่แบบว่า เหตุการณ์ตอนนั้น เออ แต่โดยความเฮาเป็นคนข้างนอกเฮาขาดหวังข่อยนี่เป็นคนที่ถาเบิ่งว่าคนอยากมาก๊อปปี้แม่นกแล้วสิเล่นม่วนบ่ ที่จริงหนู คือ บ่ ก็ ได้ ได้ยินชื่อเสียงนะว่าเล่นตลกในมหาลัยพี่เอกก็ แม่ เคยเว้าแต่ว่าบัดนี้ความคาดหวังเขาต้องตลกมากกว่านี้สิ ไม่ ต้องได้หัวเราะกว่านี้สิแม่ สรุปว่าในหัวเลย มันบ่ได้หัวแม่นึกออกบ่ มันแปลกพี่น้อง มันแปลก คือเป็นอย่างนี้บ่แม่นว่าเฮามักแม่นก ที่แบบว่าต้องเลียนแบบแม่นกได้แต่ เออ แฟชั่นตอนนั้นมันมาแฟชั่นการแต่งกาย ใช่แม่แล้วแฟนฉัน คือ นี่แหละ เสียงอีสานอ่ะ มันคือหนึ่งในตองอูของอีสานในแผ่นดินอีสาน การแต่งกาย แมนแต่งกายดาวท่อง ใช่ ดาวน้อยต่างๆ มันคือแฟชั่นหมด อืม แล้วเราก็อะไรงามที่สุดล่ะ แฟชั่นแม่นก แม่ เขาก็ต้องเลียนแบบแฟชั่นแม่นกก็เลยเหมือนกับจัดชุดแม่นกไว้บ้างสิเนี่ย อืม ก็เลยกลายเป็นเด็กน้อยมหาลัยไปเรียนแกมเพิ่นซึ่งขนาดคือว่าเลยเนาะเขาเรียนน้ำกันในสายนี่ยังว่าเข้ากันเนาะขนาดยังมีบางช็อตที่นัดกันไหมเรา อัน ว่า นั้นได้ เข้า ซ้อ กั ม น ปะตอนนั้นขึ้นไปบ่ได้โอ้กับห้องแม่ ไม่รู้ เนาะ ว่าใครเป็นใครเราก็แบบว่า เออ กลัวๆกล้าๆเก่งๆ ช่วงเข้าก็คือช่วงเข้า มันก็ย่อมมีแป๊กบ้าง อืม เสื้อเพราะว่าไผสื่อซี่ดีชุดนี้เนี่ยหอดเขาว่ายางไก่เงี้ยเกิน ยากมันเปิด เครียด เขาก็ได้ขายนี่แหละ ได้ขายอยู่ แต่ว่าคนที่เป็นคนชมเขาก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่เราเป็นเจ้าของเนี่ย เราเป็น อืม ตัวแสดง เขาคือเฮ็ดเลยขี้ลายแถวว่า มันรู้สึกว่ามันแป๊กทั้งที่ เออ เราเล่นได้ดีกว่านี้อยู่เล่นอย่างอื่นนะไหม ว่าเจ้าอาจจะเก่งก็ได้ แ
แต่สำหรับผู้ข่อยเบิ่ง เก่งโอ้ยใครจะไม่เก่งเนาะ ผู้ข่อยเบิ่งอยู่ วที ข้างในวงสิเนาะเขายังขาดหวัง เขาต้องเล่นได้ดีกว่านี้สิข่อยได้นี่ข่อยก็ขึ้นไปเบิ่งเขาต้องเล่นได้ดีกว่านี้สินะต้องได้หัวเราะกว่านี้สินะ โอ้ยมันก็หลายมือเด้มันจังเข้ากันตลก ไม่บอกซื้อๆซะตะมือนั่นถ้าไอ้ฝ่ายกันเล่นบ่เข้ากันคือมันก็ต่างคนต่าง ต่างมา ต่าง ใช่ไหม แม่น ไม่ได้ซ้อม ไอ้ ได้ ฝ่ายมันก็ลงไปแล้วสิ บ่ได้คุกคี อ๋ กันเนาะ อ ตอนนั้นนาสิเหลือพ่อจืนพ่อแหลมตอนนั้นสาชาลี ไอ้มอด ไอ้หมอดมันก็เป็นนักสั่นล่ะพี่น้องเอื่นว่าอัดเราว่าขาดหวังอย่างเฮ้ยฉันอยากอายฉันจะไม่หันหลังไปอีกฉันจะไม่หันหน้าไปอีกสิแม่ ปีรู้มากก็เลยมาต่ออยู่ได้แหละว่าแม่นติ แต่อันพระเอิญเราเรียนจบ แล้วทีเนี้ยอะไรวะระหว่างครูกับศิลปินอันไหนมันรวยวางสิแม่ เดี๋ยวตอนที่ไปอัดยังเรียนบ่จบบ่ บ่ อ๋อ ยังฝึกงานอยู่ ยังฝึกงาน ปีต่อมาอีกเพิ่น ปี ไป ต่อมา เพิ่น อีก ไป ไป ต่อ เป็น ปี คู่หน่อย อืม เป็นคู่หน่อยเงินเดือน 4,000เงินเดือน 4,000ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสอนเฮ้ยอะไรที่มันดีกว่านี้วะมีไหมสิแม่เฮ้ยตอนนั้นเราเข้าไปอัดเทปน้ำแม่นกเนี่ยป๊าดสมัยหลายแต่ให้3,000บ่ได้หา มือนั่นน่ะ มือเดียวนั่น ดีใจแต่ละคืน ดีใจเฮ้ย คือแต่กูไปเป็นหมาล่ำแต่ละที ไปเป็นหมอลำก่อนหน้าเพิ่นก็เอิ่นไปอยู่ได้ล่ะพอดีเหมือนกับว่าแม่นกเพิ่นเปิดดูเทปเอาอีนี่แม่นไผนี่เองสินะเอ้ากะอีเอ็นเดที่เอเอิ่นมาอันก็ปีแม่นนั่นสินะเอาบ่คือปีนั้นอ่ะเป็นปีเสียงอีสาน40 ปี เราร่วมกับตาย พอย่งตายพวกฉันก็กำลังซ้อมใหญ่ซ้อมหนักอยู่พอย่งก็ตายพอย่งเสีย เอิญว่าพอย่งป่วยหนักเพิ่นก็เลยมันขาดไปเยอะ เอิญมันน่าจะเป็นอย่างร่องเอิญให้แน่สินะน่าจะปั้นได้อยู่น่าจะเอา วัน ก็เลยพอดีมันปิดเทอมเลยสักอย่างนี่แหละเลยตัดสินใจไป อืม ตุลาเนาะอันที่ปิดเทอมก็เลยไป แล้วทีนี้มันไม่เหมือนที่เราคิดดิมันไม่ได้ 3,000ดิ คิดป้องขาดไป แล้วเขาก็ไม่กล้าการันตีว่าเราจะเล่นตลกได้ดีอะไรขนาดนั้น ต้องเป็นตัวชูตลกหรือเล่นในทีมตลกเพราะตลกช่วงนั้นเพื่อนก็ยังแข็งอยู่ ยังมีพวกพ่อจืนยังมีพ่อแหลมอยู่หนูต้องเต้นด้วยนะสินะต้องแดนด้วยก็บอกได้ว่าเขาก็เคยแดนในวิไลอยู่ ครับ แดนก็แดนเขาเรียนมาทุกอย่างเลยล่ะอะไรเงี้ย ความแล้ว แดนก็ได้300ออกฉากก็ได้500เป็นเปลี่ยนแล้ว เป็น8ท่านพ่อพันธุ์ได้นี่ อ่า เฮ็ดผ้าม่านอีกได้100ได้900เบิดแห้งเฮ็ดเลยได้นี่3อย่างนี่แต่ละมือคือข้างก่อเลยแบบว่าฉันต้องแหกขีตามาติดม่านเวทีเสร็จม่านต้องเสร็จเสียงอีสานไปก่อน อืม แล้วตะบ่าย3แล้วตะเที่ยงก็คือต้องแล้วบางเที่ยไปเรียนอยู่กรุงเทพ10เสาไฟฟ้าก็ฮอดละงานนึงเพิ่นเฮ็ดโครงหานแล้วตี 2สอดแจงมากเฮาตื่นขึ้นม่านเฮาก็ต้องแล้วรู้สิแม่ อืม คือเวทีเสร็จมันก็มีที่อยู่อะเนาะ แม่น บัดนี้เฮ็ด3อย่างจังได้เงิน แล้วทีเนี้ยมันก็ได้หลายอยู่900ถึง800 เก้า 900พอดีได้มีรถแม่ก็เอารถให้ได้ปีแรกเลยเด้คือตอนนั้นเสียงอีสานมันยังฟู่ฟ้าเฟื่องฟูในเรื่อง ถ้าใครอยากได้ก็เอาให้ได้สินะ เหมือนกับว่าเงินที่ทำงานมา มันเป็นงวดรถหมดแต่ที่นี่มันก็เลยเกิดการเต้นโตนย่อนไซถ้าพักวง เราก็เป็นหัวเล็กเด็กน้อย เราจะกล้าโทรไปหรอแม่งวดรถไม่มีจะกล้าหรอเห็นบ่ล่ะเราก็ต้องไปตามสายอาชีพเราซึ่งมีพี่น้องเฮ็ดงานอยู่สวนนงนุชอยู่โรงละครเขากลับไป เอิ้นว่าเต้นโตนย่อนไซเพื่อให้ได้งวดรถคันนี้มา อืม ก็เลยกลายเป็นมันเลยผ่านโปรก็เลยเป็นบรรจุเป็นพนักงาน เลยไม่กลับมา อืม นี่แหละคือเป็นอย่างจังไรไปมาๆเพราะมันผ่านโปรแล้วสินะ อืม บันนี้ปีมือดีขึ้นดีไม่ใหญ่ประโทษมากมันเหมือนกับมันมีมนต์อะไรสักอย่างนะถ้าผู้หญิงคนนี้ได้พูดนะขึ้นม่านแน่บ่มีไผแม่สิให้ใบใหญ่ว่าซั่นอุ้ยตะกี้กูเฮ็ด3แนวพุ่นตัวกูจังได้900จังซี่นะอันนี้กูเรียนตลกอย่างเดียวกูได้ใบใหญ่กูต้องกลับไปขึ้นไปซอยแม่เพราะกูมากก็ได้กลับมา นั่นแหละวันที่ ก็เลยจังซี่ล่ะไปมากๆ
แต่การไปน่ะไม่ได้ขุนข้องหมองใจอะไรกับวง มันคือบ้านของเราย่างเขาย่างออกก็ได้แต่ อา ว่า ยุหากิน เพียงแค่ว่าช่วงนั้นเราอยู่รอดยังไงสิแม่ อืม ผู้ใดก็หาใส่ ทุกคนก็ต้องทำมาหากิน สมกุปากเจ้าของเนาะพี่น้อง จ้ะ เนาะ จ้ะ เนาะมื้อนี้ก็โอ้พี่ยิบยาเอ็นเว้าสู่ฟังหลายอย่างหลายแนวสายเลียดสายอีสานหลายผู้หลายคนธรรมดาแบกเวียนไงกว่าเฮาเพิ่นก็ออกแบกเวียนไปมาคือเก่าทำมาบ้านเนาะทำโรงเรียนน่ะรุ่นนี้เรียนจบแล้วก็พัดรุ่นกันไปสำเร็จมายามบ้านก็บ่ได้มีหยังหลย แต่ว่าถ้าขาดแคลนจริงๆ เอาไป เราก็ไปซอยคือ เอ เก่า อครับ ไม่ได้ไปไหนเกินว่าบ่ได้ไปใส่ ถ้าโทรมาแม่ขาดจริงเหรออ่ะโอเค ไป ไปซอย ก็ เพราะว่าคือจังพี่น้องเห็นนี่แหละธุรกิจทางบ้านมันกับพ่อได้เห็นได้ไปได้มาทั้งร้านชุดทั้งเลี้ยงกุ้งทั้งพ่อกับพ่อแม่กระเทาไปเรื่อยนะ มีปลาทั้งนี้ครับบ่มีผู้เบิ่งย่ำไปล่ำกันแล้วพี่น้องอยากไปยังไงเอามื้อนี้ขอบคุณยาเอ็นหลายๆมื้อนี้มาเยี่ยมยามเขาบ่ได้เป็นทางการอิหยังดอก อืม สัพเพเหระ เว้ากับปนแอลกอฮอล์ได้หน่อยเด้อพี่น้อง โอ้น้องหัวมวน น้องว่ามวน เออ พี่น้อง 8สมบูรณ์ผู้นี่เพราะมีหมอง8ดอก บ่ เนาะ บ่มีดอกหมูเปลี่ยนบ่มี มีแต่ปาด มีแต่หมองดีหมองงามนะพี่น้องเนาะ จ้า เอาฝากติดตามย่าเอ็นสีพาเพิ่นเฮาอีกคือเก่าฝากติดตามย่าหาพร้อมคือเก่าครู5เด้ปีนี้ครู5เด้จัก5บ่5แต่ว่าในวงก็ว่ามันครู5ล่ะ เพิ่นมาอัดตลกสารคามเพิ่นนึง เลยแวะมาเล่นน้ำ เพิ่นว่าแบบมาเห็นน้ำพี่น้อง ครู5ปีนี้นั่งกับกวางโรงเรียนผู้เฒ่าเลยผู้เฒ่าก็ย่าหาก็ย่าเอ็นเด้เริ่มต้นบ่นั่งคำกองสลั มั บ นยาวเดี๋ยวลาดซะ ฮะ ลาดซะจังว่าคลิปใหม่ เอาอยู่ดีมีแห้งขอบคุณหลายๆสุขสุขคนพี่น้องอายุหมันคนยืน